สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับผมเดอะเชฟบอบบี้นะครับก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กระท่อมนะครับเวลานี้บ่าย3 โมงนะครับซึ่งที่นี่นะครับฝนตกลงมานะครับแล้วก็ผมก็คิดว่านะครับหลายๆท่านนะครับก็ทั่วประเทศไทยนะน่าจะมีฝนบ้างนะครับหรือว่าไม่มีก็สามารถพูดคุยและคอมเมนต์ได้นะครับก็ตอนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฝนตกนะครับก็โอเคนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ผมก็จะนอนพักผ่อนแบบเขาดำนะครับเพราะว่าเขาดำเขาหลับก็เป็นการพักผ่อนอีกแล้วนะครับโอเคนะครับฟังเสียงฝนนะครับก็เป็นนานมากนะครับที่ผมไม่ได้ฟังเสียงฝนแล้วก็จะนอนพอคลายนะครับ
ครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับผมรอสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าฝนจะตกอยู่นะครับก็เป็นน่าจะมีพายุมานะครับฝนตกเรื่อยๆนะเพื่อนๆครับตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ผมก็นอนประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะครับจะบ่าย3 โมงนะครับตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับสุดยอดเลยนะครับฝนเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะก่อไฟนะครับแล้วก็น่าจะพักผ่อนต่อนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับคืนนี้นะครับครับก็วันนี้นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เวลานี้ประมาณ2 ทุ่มนะครับฝนตกทั้งวันนะครับทั้งคืนด้วยแล้วก็ผมคิดว่านะครับคืนนี้น่าจะนอนฟังเสียงฝนทั้งคืนอีกคืนนะครับรู้สึกว่าวันนี้อากาศเย็นมากเลยนะเพื่อนๆครับยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ผมจะหลับแล้วนะครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ
อรุณสวัสดิ์นะครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ
วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งบรรยากาศดีมากนะครับตอนเช้านี่หนาวนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับเกือบทั้งคืนนะครับแล้วก็ผมหลับผมไม่รู้ตัวแล้วนะครับแล้วผมตื่นขึ้นมาเช้าวันนี้นะครับผมก็ทำบ่อนิดหน่อยนะครับเฉยโอกาสตรงที่บรรยากาศเย็นๆนะครับแล้วก็ผมมีแผนใหม่นะครับจะทำบ่อใส่พลาสติกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมจะทำแบบดีๆหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบบ่อหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าดูเหมือนที่นี่นะครับไม่มีบ่อปลานี่มันเหมือนมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับก็คือกระท่อมผมอยู่ตรงนี้แล้วก็ปกติมันต้องมีบ่อปลานะครับก็เดี๋ยวผมจะแก้ไขใหม่อย่างดีนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับแต่ตอนนี้ขอพักก่อนแล้วก็มาดูกันในตอนต่อไปแล้วกันนะครับมาครับผมก็ตอนนี้นะเพื่อนๆครับผมจะแกงเผือกนะครับซึ่งตอนนี้นะผมไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูไก่นะครับก็จะแกงเผือกเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็น่าจะเป็นนี่ครับผักกะหล่ำน้ำปลานะครับมาดูนะว่าเมนูแกงเผือกนะครับใส่กับมะเขือส้มนะครับจะเป็นยังไงนะครับใครเคยกินบ้างครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
นี่ครับก็วันนี้นะครับผมจะมี2เมนูนะครับนั่นก็คือแกงเผือกนะครับแกงเผือกใส่กับนี่ครับมะเขือส้มนะครับเป็นเมนูสมัยก่อนนะครับที่พ่อแม่ทำนะครับส่วนพริกนี้จริงๆแล้วเราก็ตามพริกทั่วไปนะครับเกลือใส่ถั่วเน่าอะไรต่างๆนะครับแต่ทีนี้ผมขี้เกียจตำพริกแล้วนะครับผมก็เอาพริกสำเร็จรูปไปเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับ1เมนูนะครับซึ่งเมนูนี้จะไม่มีเนื้อไก่ไม่มีเนื้อหมูนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากเป็นผักอย่างเดียวนะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือผมอันนี้ผักกาดน้ำปลานะครับที่ใครๆรู้จักกันนะครับก็คือเคยกินแล้วนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับก็ผมจะทำ2เมนูเดี๋ยวมาดูกันนะครับใส่น้ำตั้งหม้อครับใส่เผือกครับตามด้วยหน่อจีกุกนะครับก็อันนี้ภาษาเหนือภาษาไทยนี่ไม่รู้นะเรียกว่าอะไรนะครับพริกนะครับใส่เลยนะครับใส่น้ำปลาร้าหน่อยนะครับรสดีครับมะเขือส้มครับระหว่างที่ผมทำอาหารนะครับก็จะให้เขาดำกินอาหารก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะกินไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเขาดำมาครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ใส่เครื่องครัวเลยนะครับเรียบร้อยนะครับก็วันนี้ผมแกงแบบแกงเผือกนะครับใส่กับนอจีกุกนะครับจีกุกแล้วก็มะเขือส้มนะครับเป็นอาหารสมัยก่อนนะครับที่พ่อแม่ทำให้ประจำเดี๋ยวมีเมนูหนึ่งนะครับก็เป็นผักกะหล่ำนะครับมาครับผมก็อันนี้ก็เป็นแกงเผือกโบราณของผมนะครับซึ่งรสชาติจะจัดจ้านมากนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเมนูหนึ่งก็คือผักกะหล่ำทั่วไปนะครับมาครับผมวันนี้ก็เป็นรุ่งเช้าอีกวันนะครับซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกอยู่ไหมนะครับส่วนเขาดำนี่กินข้าวเสร็จแล้วนะครับกินไม่หมดนะครับเห็นไหมครับก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาดำก็จะกินอีกนะครับสุดยอดเลย
ครับก็ตอนนี้นะครับผมก็กินข้าวเสร็จอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับมาดูตอนต่อไปนะครับว่าผมจะทำบ่อปลานะครับยังไงนะครับเพราะว่าจะต้องซื้อผ้าใบพลาสติกอะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็หลายๆอย่างนะครับก็เดี๋ยวมาดูในอีพีหน้านะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ได้กลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับอะไรต่างๆนะปลอดภัยนะครับแล้วก็เล่นสงกรานต์จะมีความสุขนะครับในเทศกาลนี้นะครับสวัสดีครับ